สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ทุกท่านสบายดีบุตรกุทุกคนโอ้ยพี่น้องเอ้ยพัดกันฮุบมันสนั่นแล้วต่อฝนตกโกรกโกรกโกรกมาฝนตกพี่น้องเอ้ยโอ้ถ้าเอ้ยเท่ากีดพอมีไม่มีพัดกันฮุบมันสนั่นพายุหน่อยนอนหลับว่างว่าสิลงมาปั่นมันได้จังหวะฝนตกเกือบกลับมาฮุบใส่กระสอบป่านนี้พูดมันตกกับผัวตกกับผัวนะผูเป็นสายอยู่ กินข้าวก็จดบ่แล้วบัดเลี้ยวหาโหลดพอจักโหลดขนาดไปซะซะรถจักรนะนี่จะตากเมื่อวานฮุบแล้วบ่ตัวนี้นะเป็นตาหน่ายพัดกันฮุบสนั่นพี่น้องเอ้ยตัวนี้ได้สามบริโภคไว้บ่มันสิเปียกได้นี่อะไรมันแห้งเด้อ่ะอันอันใหม่ๆนะผมก็ได้กับอันใหม่เดี๋ยวบ่อันนี้อย่ามันเน่าว่าคันว่านั่นเนี่ยสิดึงไว้ขอบคุณพี่น้องเอ้ยบ่คันฮุบเลยสิดึงอันโทมไว้มื้อนี้กำลังหางบริตากเบาบริเงินเมียนเบาวันเนี่ยอืมเป็นจุกไว้พี่น้อยฝนกับพ่อฝนพี่บ้าฝนนี่ไม่ได้ใส่โต๊ะข่อยว่าโต๊ะตกตามอหยังอะผ่าก็ได้บอโหลดค่ะเด้อืมก็ลดนะอืมมันปลิวไปเบิดแล้วเนาะแค่ขยะผ่าเป็นผ้าพี่น้องเอ้ยมันขูมันว่ามันได้ลายเหรอวะนี่พ่อฝนพวกบ่เสียงฝนเสียงลมวุ่นทั้งเบิ่งซะก่อนบ่มันบ่มีโงนมันบ่มีโงนอันมีเลยอืมขนาดฝนได้นั่นโอ้ยจะเป็นสะอาดเขาจะพูดอยู่ลานนะเขาเจะก็มีนะอันนั้นติเขาเจะบริโทรปูไว้บ่อืมหลายว่าเป็นฝาตัวนี้มันแห้งจนควันกระปุก
มาหลุดพี่น้องสิได้จักสอบอีกไม่มีนะพี่น้องงานดีย่านแต่ลมแห้งนี่แหละบริจูบน้ำใส่พวกงามงามสามสี่ให้พี่น้องเลยลองเบิ่งว่ะได้เอาอิหยังก็สิได้ลงหมักโพดบ่รู้ว่าได้บ่เนี่ยลงหมักข้าวโพดอีกต้มหมักแตงเป็นตักเอาผัดตั้งคั่วไว้คนมาตักผัดตั้งคั่วไว้สองสี่ได้ห้าสอบทางนี้ก็ได้ห้าสอบหกได้11สอบ11สอบพี่น้องสิได้บันต่อบันตกก็ตกโลดพอแห้งก็ได้ดอกตาโตโมเมตาว้าวใส่กัดสอดได้อยู่ดอกโอนสินพี่น้องเงินสิได้เอาตัวนี้สิได้เดี๋ยวนะตัวนี้นั่นนี่สิได้คุบตัวนี้ร้านต่อมือวันพระวันโกนวันศีลเลยหยุดติดแล้วนะร้านต่อติดแล้วพันแล้วบอกทานใจแขวมันบ่ทันได้พ้นเนี่ยมันบ่เป็นอันนั้นมันเป็นเปียงเปิดเนี้ยงไฟมันน่ะนี่แขวมันบ่มันบ่เขาคนหน้ามืดครึ้มไปตาโพจิตกได้พี่น้องหานะครึ้มบัวสันโอ้มืดครึ้มโพจิตกเนี่ยเอาควายไผสันน่ะนะเบิ่งคือควายเฮาบ่แม่นบ่แล้วก็ติดอยู่ในหันแหละไปตัดเอาใหม่มีเห็นกันนี่ไปตัดเอาใหม่แล้วโอเคพี่น้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็เด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่ธีรพลสิตกแฮงพากันแล่นธุราตาตีแล่นธุราตาตีงานมันเปียกคือสั่นกลานสนั่นเลย